มากไปก็ไม่ดีครับเปียกเพราะผมดูไม่ทันหรอกครับออกมาอะไรมีหนวดเอ็มพอแล้วนัดยาบ่าวไปพัทยาครับเด็กๆเล่นอะไรอยู่ครับน้องเพนสร้างอะไรครับเพนสร้างอะไรครับ
ดาได้อะไร พี่ดาสวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ มากับพี่ ส ดา วัสดีครับ พี่แพรสวัสดีค่ะ ขายสีของแม่ทุกคนนะสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ว่าจะจะสบายดีนี่เป็นขันหน้าวันนี้ครับพี่ดาขยับมาทางไหนเนี่ยพี่ดา ได้เกินไป กำลังจะทำภูเขากั้นน้ำทะเลพี่ดาเห็นบรรยากาศไหมนี่พี่ดาตอนนี้เราทำอะไรกันนะ อ๋อภาษาทรายพ่อแม่พี่น้องภาษาทรายนะคะภาษาทรายแต่แข็งแรงนี่นะคะให้แข็งแรงมากนะคะไม่จะขึ้นไปไหนทำไงอันนี้ได้ยกเป็นขึ้นสึนามิโอ้ไม่มีขึ้นอะไรทำขึ้นทะเลทำไรของเราไม่ได้ใช่ไหมได้ยกเป็นนอกจากขึ้นสึนามินะคะเพราะมันแรงเพราะมันสูงกว่าปราสาทของเราหล